สวัสดีครับวันนี้พบกับ The Duckhead อีกเช่นเคยครับผมพวกเรา3คนกลับมาอีกครั้งใช่อยู่ไทยแล้วไอ้เชี่ยอยู่ญี่ปุ่นมาจนแบบทุกคนน่าลืมแบบว่าวิวประเทศไทยไปแล้วอากาศไอ้เชี่ยกูกลับไปกูคุยกับแม่กูภาษาญี่ปุ่นเลย วันนี้เราจะไปไหนกันนี่หรอวันนี้กิจกรรมของเราจะกลับมาเป็นคอนเทนต์ที่เราคุ้นเคยทำละ2 รอบรอบที่3ก็คือทำกับข้าวซึ่งเดี๋ยวเมนูเดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันว่าทำอะไรแต่ว่าวันนี้จะพิเศษกว่าปกติก็คือว่าระหว่างเราทำกับข้าวเนี่ยเราจะรีแคปเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นหลังกล้องที่ทุกคนไม่รู้ใช่เพราะเอาจริงเราก็ไม่เคยไปนั่งถ่ายบล็อกอะไรตอนไปเที่ยวต่างประเทศกันใช่ไหมนี่คือการถ่ายไปด้วยเที่ยวด้วยแม่งเหนื่อยจัดมันก็เลยขาดแบบเขาเรียกฟุตบางช่วงที่เราไม่ได้ถ่ายมาใช่แล้วมันก็อาจจะแบบว่าไม่ได้ทำให้ทุกคนดูแล้วแหละแล้ววันนี้เราจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าแบบมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างหลังกล้องเดี๋ยวเล่าตอนทำอาหารใช่เพราะว่าบางทีแบบเรื่องหนุกๆมันก็ไม่ได้มาตอนเราถือกล้องไงคือเอางี้มันไม่ใช่เรื่องหนุกแล้วกันมันเลยถือกล้องมันมีทั้งหนุกทั้งกดดันทั้งอะไรไงมันมีหลายเรื่องคือเอางี้ถ้ามึงหยิบกล้องขึ้นมาตอนเหตุการณ์นั้นเกิดมึงโดนด่าใช่คือมีคนด่ามึงแน่เพื่อนมึงเองนี่แหละที่จะด่า ซึ่งมันก็มีเหตุการณ์มากมายแต่ว่าเราแค่ไม่มีพลังงานเพียงพอที่จะถือกล้องถ่ายเท่านั้นเองในบางทีเราก็เลยอยากจะมาอธิบายแบบพูดให้ฟังว่าแบบอ๋อวันนี้เกิดอะไรขึ้นแบบอย่างยกตัวอย่างเช่นแบบทำไมวันนั้นไอ้ขิงมันไม่ตื่นเลยนะอะไรเงี้ยใช่อันนี้น่าตอบอยู่มันทำอะไรของมันวะเป็นเฮียอะไรหลับไม่เอาเฮียอะไรขนาดนั้นประมาณนั้นเฮียเหมือนมาขายตัวเองเลยสัสก็เดี๋ยวไปรีแคปตอนทำเนาะใช่นี่ก็เดี๋ยวต้องไปซื้อวัตถุดิบกันก่อนโอเคเดี๋ยวไปชมกันตอนวัตถุดิบเลยกันถึงที่ซื้อวัตถุดิบนะครับซูเปอร์มาร์เก็ตเดี๋ยวเราไปดูกันว่าใช้แล้วบ้างเนื้อกระป๋องเนาะเนื้อกระป๋องเส้นเอาเส้นก่อนเส้นเอาแองเจิลแฮร์เนี่ยแองเจิลใช่ยี่ห้อไหนดีวะอ๋อจริงๆมันไม่ได้ถูกมากมันแค่ลดราคาอยู่เอางี้ก็ได้แต่มันจะออกมาเยอะฮะเยอะมันจะฟูไว้อันนี้ล่ะง่ายเฮ้ยโอ้โหมันคล้ายๆสแปมเว้ยมันได้อยู่แถวนั้นแหละนี่ไงคอนบีฟเนี่ยมี2 อันเว้ยแต่ว่าอันนี้แต่แล้วคือมันต้องเป็นเส้นเว้ยอันนี้ก็บดคอนบีฟมันต้องบดอยู่แล้วป่ะแต่ว่ามันจะเหมือนสแปมนี่มันจะเป็นถ้ากูกำลังคิดว่านี้ไม่เหมือนสแปมเว้ยกูขอเสิร์ชยี่ห้อนี้ก่อนแล้วที่แบบที่มึงกินที่แม่มึงทำให้มันจะเป็นเส้นๆเว้ยใส่เฮดเดอร์แล้วออกเสือยากด้วยชีวิตคนละครลองดูนี่มันมีอันอื่นป่ะถ้าไม่มีก็ต้องอันนี้น่ามีแค่2 อันนี้ป่ะเพราะว่าอันนี้กูรู้แล้วคือมันเป็นแบบเนื้อสับแบบล้วนเลยแต่ถ้าล้วนไปเลยก็ต้องยอมมันมีแค่เนี้ยมึงว่าไหนอร่อยกว่าวะอันนี้มันดูฝรั่งถ้าถามกูว่าอันนี้มันแบบมันดูของแท้ว่าอันนี้แหละอันนี้ไหมโอจีว่าโอ้ดูหน้าตาดิสัตว์ดูหน้าตาอันนี้วางไปวะผมไม่ใช่วัวด้วยนะวัวไอ้สัตว์กระเทียมกับพริกขี้หนูกระเทียมไปโซนต้องอยู่ของสดอันนี้อะไรเขียวกระเทียมบนหมูกล่องแล้วด้วยหยิบเลยอะไรดีวะนี่ไหมมึงจะได้เก็บไปใช้ได้เนี่ยครบยังวะมันใช้แค่นี้เลยฮะกระเทียมก็แค่นี้ป่ะพริกไทยสดก็ใส่อันนี้ตอนท้ายด้วยได้ว่าหอยนี่มันพริกไทยที่มันแบบคือนอกจากเรื่องรสชาติหน้าตาก็สำคัญทางกันนูมะเขือเทศเล็กๆด้วยไหมล่ะใส่ตอนท้ายโน่นเสน่ห์ของอาหารนะไม่ได้วัดกันที่รสชาติอย่างเดียวครับมันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะจัดจานอย่างไรให้มันน่ากินน่าทานเขาต่อให้อร่อยไปแต่หน้าตาไม่สวยคนก็อาจจะไม่กินใช่ไหนๆจะทำแล้วก็ทำให้ดีอันละ100เลยเนี่ยอันนี้70นี่ลูกเล็กพอแล้วประมาณนี้เกลือที่ปลาห้องมีน้ำตาลมีป่ะมีก็แค่ไม่จัดไม่หลับไปเจอกันที่ห้องแล้วก็กลับมาอยู่ที่ห้องของผมแล้วนะครับซื้อของกันเรียบร้อยแล้วมาเริ่มเตรียมวัตถุดิบระหว่างเตรียมวัตถุดิบเราจะทำอะไรก็คุยแล้วเอาเรื่องวัตถุดิบก่อนเรามีอะไรบ้างเนี่ยก็หลักๆอันนี้เมนของเราวันนี้ก็จะเป็นคอนบีฟนะครับมันเป็นเหมือนเนื้อบดกระป๋องสำเร็จรูปมาแล้วเดี๋ยวลองทำดูคือผมก็อธิบายไม่ถูกหรอกแค่
เคยเห็นแม่ทำให้กินแล้วมันอร่อย ส่วนเส้นสปาเกตตี้วันนี้เป็น เจ้าแฮร์ เจ้าแฮร์มีมะเขือเทศมีชีสมีกระเทียมแล้วก็พริกอ่ะอันเนี้ยใช้เป็นพริกขี้หนูก็มันก็จะมีความไทยเนาะ สุดท้ายก็จะเป็น พริกไทยใส่แบบ ตกแต่ง สีสัน มันมีผลกับรสชาติไหม มึงอร่อยนะเว้ย คือ กิน ตอนกัดเข้าไปอะ ใช่ ตอนมึงกัด มันจะเผ็ดพริกไทย อ่ะเอาจุดเริ่มต้นของทริปญี่ปุ่นนะเหมือนเราปกติเราไปเที่ยวด้วยกันประมาณปีละครั้งอยู่แล้ว แต่ว่าปกติเราจะเที่ยวในไทย ต่างจังหวัดอะไรเงี้ย จังหวัด คือไอ้ญี่ปุ่นเนี่ยจริงๆอ่ะมันมีแผนมาจะไปมาหลายปีแล้ว ใช่ แต่ว่าแบบมันพร้อมไม่ตรงกันสักทีแบบ พร้อมไม่ตรง เดี๋ยวคนนู้นแม่งติดนู่นติดงานตรงนี้คนนี้ไม่ว่างอะไรเงี้ยก็เลยได้แค่ไปในไทยแล้วปีนี้มีโอกาสที่ไปพร้อมกันได้พอดีก็เลยจัดซะหน่อย แล้วก็มันตั้งใจเล็งไปช่วงที่เป็นวันเกิดตีกับนิกด้วย ใช่ ตามที่เห็นว่ามันก็มีคลิปวันเกิดให้เห็น ถ้าสมมติไปเดือนอื่นก็ไม่มีคลิปนี้เกิดขึ้นมา เริ่มเดย์หนึ่งก่อนเลยนะ หนึ่งคลิปแรก กูขอเริ่มตั้งแต่ขาไปเลยอ่ะขาไปตอนแรกนะไอ้เหี้ยใครแม่งพูดว่าแบบเดาว่ากูแบบจะมากี่โมงอ่ะ ก็เดาทุกคนนะ มันมีเดาแต่มันมีคนนึงบอกว่า ไม่ใช่ว่าแม่งอ่ะนั่งรออยู่ตรงนั้นนะแล้วบอกทำไมมึงมาช้าจัง เอ้ยอ๋อดิว คือกูพูดจริงไอ้เหี้ยกูทำอย่างนั้นจริงๆเว้ยแบบคือตอนแรกอ่ะพอกูไปถึงปุ๊บใช่ป่ะกูก็ไม่รู้ว่าพวกมึงจะมีใครถึงหรือยังแต่คิดภาพในหัวว่าพวกมึงถ้าถึงแล้วน่าจะโทรมาหากูแต่พอดีมันไม่ได้มีใครโทรกูเลยคิดภาพว่าแบบงั้นถ้าเราไม่รู้จะไปไหนอ่ะเรารอหน้าทางเข้าเนี่ยยังไงเดี๋ยวกูเจอแม่งแน่ แต่มึงไม่คิดจะโทรมาอะไรหน่อยไง ๆมึงอ่ะเข้าหลังกูใช่ป่ะแล้วมึงก็โทรคุยว่าเอ้ยขิงมึงอยู่ไหนแล้ววะกูบอกอ๋อกูเข้าไปด้านในแล้วทีนี้กูเลยไม่รู้ว่าคนอื่นเนี่ยถึงไหนแล้วกูเลยแบบงั้นเดี๋ยวกูนั่งรอตรงนั้นเพราะกูคิดว่าพวกมึงน่าจะไปรอตรงนั้นไม่คิดว่ากินข้าวกันก็เลยนั่งรอแบบ นั่งเทส ฟีลแบบเหมือนที่มึงบอกอะไม่ใช่ไอ้ขิงมันนั่งคนเดียวหรอวะแต่คือนั่งจริงๆนะใช่ไหมนั่งจริงนะนี่คือเรื่องแรกเลย เพราะตอนแรกอ่ะขิงก็น่าจะมาถึงคนแรกจากตอนที่สื่อสารกันเพราะว่าเหมือนวันนั้นอ่ะไอ้นิกกับไอ้เนี่ยแยกมากูมากับไอ้ดิวไอ้ติส่วนไอ้ขิงอ่ะไปเอากล้องที่ไปเช่า แล้วก็แล้วแม่งไอ้นิกบอกว่าแม่งพูดเหมือนเอาแก๊ปไปรับ แต่กูนึกว่ามึง โอ้ ขอเรียก messenger ไป ขอร้อง ทำไมอ่ะเหมือนมึงพูดว่าอะไรวะรอกล้องอยู่อะไรเงี้ยกูก็นึกว่ามึงรอแบบไรเดอร์ไปส่งรอ กูต่อคิวอยู่ ต่อคิวอยู่หน้าร้านใช่ไปถึงว่าแม่งมีคิวข้างหน้าคน ก็ เดี ร ย อ ว จริงไง แต่ทีหลังก็รายงานหน่อยก็ได้เนาะ ก็คุยกับมึงแล้วไงมึงถามว่าขิงหรือ คื ยั อง มันสิ้นสุดที่ตรงนั้นไงกูรอกล้องอยู่ ไอหลังสุดอะที่มึงเข้ามามึงถามว่ากูเข้ายังกูบอกอ๋อกูเข้าเกตแล้วมึงก็บอกโอเคกูก็กำลังจะเข้าเหมือนกัน ก็เลยตัดจบตรงนั้นว่ามึงรับรู้แล้วว่ากูเข้าแล้ว ก็เลยไม่ได้ถาม แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ พอเราไปถึงฮะพอลงเครื่องเกิดอะไรขึ้นนิก ลงเครื่องเหรอวะ โทรศัพท์สั่นรัว อ๋อคือจังหวะขึ้นเครื่องอ่ะก็ขึ้นเครื่องไปก็ถ่ายแล้วก็แบบปุ๊บเปิดโหมดเครื่องบินเนี่ย เปิดโหมดเครื่องบินลงเครื่องมาถึงญี่ปุ่นปุ๊บเปิดโหมดเครื่องบินโนติแม่งตึ้งตึ้งกันอยู่3 คนอ่ะ คืองงจริงคนพอแบบเพิ่มขึ้นมาเยอะมากอะวันนั้นแบบระหว่างที่แบบไม่ได้ทำอะไรเลยนะไม่ได้ลงอะไรด้วย ตื่นมาลงญี่ปุ่นแล้วมึงอยู่ดีๆมึงคนฟ้องมาเปิดเลย คือประมาณไม่ได้คิดเลยว่าแบบลงมาแล้วจะมีคนฟอลแบบรัว แต่ก็เป็นอะไรที่แบบว่าคาดไม่ถึง ใช่ แต่ดีใจไหม ตกใจ แต่ดีใจมันไม่คาดคิดอ่ะ เพราะอันนี้ก็นับว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ เกือบขึ้นเคแล้ววันนั้นนะ วันเดียว นั่งลุ้นเลยทุกคนเชียร์นี้กันหมด เชียร์กู เอา มึง ให้ ดิ หมื่ มึ น งเยอะสุดอยู่แล้ว ใช่ การถึงหมื่นเนี่ยคือการที่คนธรรมดาอย่างนี้กับผันตัวเป็นอินฟลูเอนเซอร์เต็มตัวใช่มันเลยเป็นเรื่องสำคัญสำหรับ เขาเรียกกันขึ้นเคขึ้นเคคือตึงแล้ว ตึงเลย ขึ้นเคนะคือแบบความฝันวัยรุ่นน่ะกูว่าส่วนใหญ่มันก็โอ้ยใช่ไหมขึ้นเคว่ะแม่งพลังอ่ะมึงก็กำลังจะขึ้นแล้วนะเคแล้ว หลักๆคลิปแรกก็น่าเหตุการณ์ก็น่าจะประมาณนั้นอ๋อแล้วก็พวกมึงไปเดินหลงไงไปเดินหลงเทอร์มินอล3ที่อะไรนั่นแหละคือเหมือนกับพวกกูได้กระเป๋าก่อนกูก็เลยแบบว่าออกมาการแล้วกูก็ไปยืนรอแบบดิวซื้อของกินอะไรเงี้ยกูไปยืนรออยู่หน้าห้องสูบบุหรี่แล้วก็เหมือนนิกกับขิงอ่ะได้กระเป๋าช้ากูว่าได้ก่อนแต่ว่าร อ แม่ง กระเป๋ากูมาช้ามากเว้ยแบบ ยื้อกูบอกว่าเดี๋ยวกูออกไปรอข้างนอกนะอยู่กับกูก่อนเนี่ยอยู่โอเคอยู่ก็อยู่อ่ะไอ้เหี้ย เป๋ามันมาช้ามันก็เดินไปก่อนแล้วพอมึงบอกว่ารอหน้าห้องสูบบุหรี่อ่ะคือในหัวภาพในหัวกูก็นึกว่าแบบมันคือข้างนอกกูก็เดินออกไปแล้วก็กูก็ไม่เห็นว่ามันจะมีจัดโซนกูก็เดินไปเรื่อยๆนะ
ม่งบอกอะไร3-3ไม่รู้กูเดินไปเกือบเทอร์มินอล3 อ อ่ะ ยู่ประตู3เดินลงมาขวาสุด แม่งไม่เชื่อกูด้วยตอนแบบออกไปข้างนอกแล้วสุดไอ้เทอร์มินอล2อ่ะแม่งกูบอกไอ้นี้กูว่าไม่น่าใช่เลยไอ้เหี้ยมันจะเดินไปทำเหี้ยอะไรเทอร์มินอล3แบบโคตรไกลไอ้เหี้ยนี่แม่งก็ดูแม่งก็เดินไอ้นี้มันไม่ใช่เว้ยมันก่อสร้างแล้ว ก็จุดที่รู้ตัวว่าอาจจะผิดก็แม่งปิดทาง ต้องปิดทางใช่ แต่กูก็ยังจะพยายามจะไปนะตอนแรกแบบไอ้เชี่ยมันต้องไปได้ดิวะ ของคลิปแรกก็น่าจะประมาณนั้นขึ้นรถตู้คลิป2ฮะไม่มีเฮียไอ้ขิงอ่ะมึงเหมือน นี่ว่า ขึ้นรถละทุกคนงงว่าพวกเราขำอะไร คือขอถามจริงๆว่าแบบคือผมพูดไม่ชัดขนาดนั้นเลยใช่ปะ คือสงสัยมากเลยว่าแบบกูไปพูดไม่ชัดตอนไหนวะแบบกูนั่งฟังว่าไม่ชัดเหรอวะมินิมาร์ท ทุกคนน่าจะงงว่าพวกมึงขำอะไรแต่พวกเราไม่ชอบล้อสำเนียงอ่ะก็สังเกตคลิปพี่เนี่ย ใช่ จะเป็นสำเนียงแบบ สำเนียงเล้าอ่ะ สำเนียงเล้าอ่ะ ดูเราไม่หยุดเลยอ่ะ แต่ว่าพอเราไปแวะที่แรกเราไปแวะแบบเหมือนมินิมาร์ทใช่ไหมแต่ว่าเราเพิ่งเริ่มรู้ว่าแบบอุปสรรคของทริปนี้ในการถ่ายก็คือว่ามันมีหลายที่ที่เขาห้ามถ่าย ใช่ มันก็เลยเหมือนจะมีฟุตหลายๆอันที่แบบว่าทุกคนอาจจะไม่ได้ดูอะไรเงี้ยแล้วก็พอแวะทานข้าวที่แรกใช่ไหมมันมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นไว้คือเฮียตีลืมโทรศัพท์แล้วกูไก่เนี่ย มันวางไว้บน มัน โต๊ะ วางไว้บนโต๊ะกินข้าวเว้ยแล้วแบบกูไก่เนี่ยกำลังจะกลับแบบรู้คนสุดท้ายแล้วก็แบบเฮ้ยเฮียโทรศัพท์ใครวะแล้วก็ไม่รู้ว่าเฮียเนี่ยก็หยิบเข้ากระเป๋าแล้วก็เงียบออกไปเลยจนแบบขึ้นรถสักพัก มันเพิ่งรู้ตัว ผมเพิ่งรู้ตัวไป เอะใจเรียกกระเป๋าเบา ครึ่งทางแล้วตอนแรกอ่ะผมก็เนี่ยก็กะจะแกล้งยาวแต่ว่ามันฉลาดมันโทรเข้าแล้วเสือกมีเสียง ๆให้กูโถป่ะเนี่ย น่าจะใช่ พอมีเสียงก็แบบเอ้ยเนี่ยก็ข แล้วก็พอไปถึงใช่ไหม ำคลิป2ของเราคือที่พัก ใช่ จังหวะแรกเลยคือไอ้ที่พักของเราเนี่ยมันเป็นเรากดไปใน Airbnb เนาะมันก็จะเป็นบ้านคนมันไม่เหมือนโรงแรมที่มันหาง่ายชื่ออะไรมันชัดเจนนะนี่มันก็จะเป็นแมปแบบปักโลมาหากันอยู่สักพักเลยแล้วก็แบบกระเป๋าอะแบกเดินขึ้นเดินลง ใช่ หอบเป๋าในตอรี่อะ เหมือนเรามีรูปในตอรี่อยู่อินสตาแปะนั่นแหละพอเข้าที่พักแล้วเป็นไงที่พัก เพราะว่าเนาบดี เอาจริงมันเหมาะกับพวกเรามากเลยนะแต่มีสิ่งเดียวที่แม่งไม่เหมาะ ห้องน้ ไม่ใช่ ห้องน้ำญี่ปุ่นอ่ะเขามีห้องเดียวอยู่แล้วปกติ ำอ๋อ เฮียโคมไฟไอ้สัตว์ อ๋อ เพราะว่าตั้งแต่ไอ้ขิงขึ้นไปอ่ะเดินชนทุกวัน ทุกคนชนกัน จริง หมด ข้างล่างอะใครก็ชนเว้ย แล้วแบบนึกสภาพอ่ะไอ้ดิวไอ้ตีแม่งแบบเซตผมเสร็จแล้วชนปึ้งเฮียเซตใหม่ คือกูก็รู้นะแม่งอยู่ตรงเนี้ยแต่แม่งก็แบบมึงไม่ชนอยู่ดี มันลืมตัวบางทีมันแบบเดินมาไม่เห็น กูเจ็บหลังว่ะมึงบี้กระเทียมให้หน่อยบี้แบบที่กูเคย หั่นครึ่งก่อนแล้วก็บีบ หั่นครึ่งก่อนก็ได้แล้วค่อยบี้ แมนจูนี่ฉลาดเจ้ากล้องด้วย แล้วลอง ของเกี่ยวกับ เฉลยให้ทุกคนไหมว่าใครนอนไหนบ้าง เรื่องที่นอนเนี่ยก็ห้องนอนมันก็จะมี2ห้องใช่ไหมมีห้องใหญ่กับห้องเล็ก ซึ่งห้องเล็กมันมีแบบเหมือนทางเดิน ก็ห้องเล็กอะดิวนอน ใช่ แล้วก็ทางเข้าห้องเล็กก็เอาไว้วางกระเป๋ากัน ส่วนห้องใหญ่นอนกัน5 คน คือตอนแรกอะที่จับกันนะทีมกันเนี่ย ตีตรงกลาง แล้วก็กูมึงแต่ทีนี้ไปมาไอ้เหี้ยกูจำได้ว่าวันนั้นกูขึ้นห้องนอนคนสุดท้ายไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งขโมยที่กูไปเลยแล้วแม่งบอกอะไรนะไอ้ทีมมันนอนเฉียงไงไอ้เหี้ยแล้วแม่งให้กูไปนอนแทนแม่งอะโอ้โหกูจะบ้าไอ้เหี้ยแทนที่มึงก็รู้อยู่แล้วมึงตัวเล็กกับมึงก็น่าจะนอนตรงนั้นกูจำได้วันแรกกูนอนท่าเนี้ยกูเก็บมือเลยกูแบบยึดแม่อึดอัดมาก มันก็เลยเรียงเป็นแบบจากในสุดก็เป็นทีมเป็นมึงเป็นขิงเป็นตีแล้วก็เป็นเนี่ยแล้วก็กูครับมุม แล้วคืนแรกเกิดอะไรขึ้นไอ้เหี้ยไข่โกนวะแม่งโคตรดังอ่ะ ไอ้เชี่ยไม่ใช่แค่คืนแรก เอาจริงป่ะ แม่งทุกคืน แรกอะตื่นมากูรู้สึกดาร์กเลยว่าแบบเหี้ยทริปนี้แม่งแย่ห้องใหญ่แม่งอันตราย คือมึงไม่ต้องหาเลยว่าแบบเอาจริงใครโกนวะไอ้เชี่ยเอาจริงมึงโกนทุกคนเลยมันมีวันหนึ่งอะไอ้วันกลางๆอะไอ้เชี่ยกูนอนข้างไอ้ตีไว้มันมานอนแทนไอ้เนี่ยหูยไอ้เชี่ยวันนั้นกูใช้เวลานานมากเลยกว่าจะหลับอะกูต้องหาแบบโฟกัสอย่างอื่นนะทำสมาธิอะมันลั่นอยู่ข้างหูเลยนะกูไอ้ตีดังสุดสำหรับกูนะคนอื่นมันมาเป็นพักๆเว้ยไม่ได้ติดอะไร ไหนๆก็กลแล้วใช่ป่ะเดี๋ยวกูเล่าให้ฟังว่าทำไมกูนอนเยอะคือปกติอ่ะกูจะเป็นคนที่ขึ้นห้องนอนคนสุดท้ายเพราะกูชอบแบบอยู่ข้างล่างคนเดียวอ่ะพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวให้ขึ้นไปนอนข้างบนทีเนี้ยกูจะมีหูฟังของกูที่มันน้อยแคนเซิลลิ่งได้พอขึ้นมาข้างบนปุ๊บกูใส่น้อยแคนเซิลลิ่งนอนแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าไม่ได้ยิน
แล้วแม่งไอ้วันที่กูนอนเยอะก่อนหน้านั้นอ่ะมึงคนกัน4 คนอ่ะแล้วโหไอ้เหี้ยสลับเป็นบาร์เลยอ่ะใช่คือแม่งแบบนิก ไม่มีช่วงเงียบแน่นอนนิกลข้อไอเนี่ยต่อไอตีไอทีมแล้วแม่งกลกัน4 คนแล้วกูแบบนักแคสซิ่งกูทำอะไรไม่ได้เลยก็เลยแบบนอนหลับช้าเว้ยนอนกันแทบไม่ได้อันนี้คือความจริงหลังกล้องจบคลิปที่2ไปแล้วมันคลิปที่3เหมือนเป็นคืนแรกที่เราแบบเริ่มออกไปเหมือนเราไปอุเอโนะป่ะไปงานซูชิสายพานคือกูไม่รู้ว่าญี่ปุ่นปกติแบบค่าเฉลี่ยซูชิสายพานอ่ะเป็นอย่างนี้หมดหรือเปล่าแต่ที่กูกินแล้วกูรู้สึกว่ากูชอบจริงๆร้านนี้อร่อยเลยเว้ยแล้วก็ราคาถูกมากเลยเว้ยหมายถึงว่าถ้าเทียบกับคุณภาพอะถูกกว่าแน่นอนแล้วคนละประมาณ600-700 บาทที่เรากินนะซึ่งปกติซูชิสายพานบ้านเราก็เวลาเรากินมื้อนึงก็ประมาณนั้นก็อร่อยนะส่วนไอชิราโกะเนี่ยจริงๆมันก็คือถ้ากินไม่กี่ชิ้นนะกูกินเดียวแต่กูได้คำเดียวจริงกูเลี่ยนมากมันก็พอได้แหละคือมันกูก็ไม่ได้ชอบหรอกแต่มันก็พอได้ไม่งั้นมันคาวนิดนึงเรียกว่าอะไรว่าเลี่ยนเหรอเลี่ยนเพราะมันครีมมี่จัดลุ้นนั่นนี่ดิเท็กเจอร์เป็นไงวะเป็นก้อนแต่กลิ่นกูได้กลิ่นละกลิ่นเหมือนอาหารแมวอาหารเปียกอะไอ้เหี้ยมันบดวะมันไม่ได้ถึงขั้นเป็นก้อนเลยว้ายเอามีเขียได้ปะโอ้ยเหี้ยโคตรกลิ่นอาหารแมวจัดอะแต่แป๊บนึงว่าไอ้อ้วนไอ้จิ๋วน่าจะหิวปะว่าเนี่ยมันนึกว่าเราวางอาหารให้มันนะเนี่ยว่าถ้ายื่นให้มันกินเพราะกลิ่นมันใช่มากจริงๆกูพร้อมเริ่มทำแล้วนะเฮ้ยเสร็จหมดแล้วจริงเหลือแค่มะเขือเทศแต่ก็คอนบีฟหั่นจะได้คุยกันต่อหั่นเลยไม่เดี๋ยวผมวันนี้จะทำหน้าที่แบบอยู่หน้าเตาให้ใช่พิมจะเป็นพวกงานฝีมือไม่แต่กูว่าอันนี้ไว้ท้ายดีกว่ามันใช้ช่วงท้ายไงว่าเราย้ายเซตไปคุยต่อที่ตรงนู้นดีกว่าไปก็เดี๋ยวกูน่าจะต้องลวนคอนบีฟไอ้วิธีเนี้ยคือกูแบบว่าไม่รู้สุดๆแล้วอันนี้เราลงน้ำมันมะกอกแล้วเดี๋ยวจะลวนคอนบีฟให้มันแห้งเพราะกูจำได้ว่าเท็กเจอร์จริงๆของมันอ่ะมันจะแห้งคือมันแห้งเว้ยนี่อาหารแมวของเราคอนบีฟให้ดูหน้าตากูไม่เคยซื้ออันนี้มาทำเลยบอกไปหลายรอบแล้วแต่ว่ากูไม่เคยอุ้ยร้อนไปว่ะกูปรับไฟเหลือ4แล้วตอนแรกมันเท่าไหร่6มึงปรับไว้6เลยเหรอใช่มึงบอกจะได้ร้อนเร็วต้องบี้ปะบี้คือบี้แต่ว่าแบบไม่อยากให้มันเละเกินเส้นใยมันแตกมากเพราะงั้นเราจะให้มันเกรียมก่อนนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราค่อยแยกมันเป็นชิ้นเดี๋ยวเราใช้เวลานานจะได้เป็นก้อนปิดประตูคุยต่อวันที่2เป็นไงวันที่2นี่ก็เป็นวันที่เราไปแต่งตัวซื้อเสื้อซื้อเสื้อผ้าต้องบอกว่าของทีมกูเนี่ยเรื่องแหล่งช้อปปิ้งเนี่ยของโตเกียวเนี่ยค่อนข้างจะ no idea เลยกูไปซุยไปเรื่อยอ่ะไกลตีอ่ะหาร้านไม่เจอไอ้เหี้ยไม่มีแต่ร้านอาหารนะเรากูเพิ่งรู้อุปสรรคในการแบบถ่ายไปด้วยช้อปปิ้งไปด้วยคือยากอยู่นะของก็ต้องถือของก็ต้องหาคลิปก็ต้องถ่ายมีไอ้เหี้ย2 คนเนี้ยทำได้ไงไม่รู้ทำมาฟู้ดแม่งเยอะสุดเลยพูดแม่งอยู่นั่นแหละตั้งแต่คือพวกกูแม่งวางแผนไปแล้วอะพวกคิดไว้หมดแล้วว่าทำอะไรบ้างไอดิวคิดภาพในหัวแล้วว่าแบบกูต้องเป็นมาเฟียแน่ๆชุดดูแม่งดีไซน์ให้กูดิไอเหี้ยเหมือนการ์ตูนที่เป็นแบบมาเฟียทำครัวคนเขาบอกมึงเหมือนแบบไอยากุซ่าเก็บแผงค่าเช่าที่แต่หล่อใช่ปะล่ะแต่หล่อไงคือถ้าหล่อก็ได้แต่คือนั่นแหละก็พอเลือกปุ๊บก็แบบอันนั้นได้แล้วอันนี้ได้แล้วโอเคงั้นก็มันก็เลยมีเวลาว่างถ่ายมันก็เลยไปจบที่ไปถ่ายรูปกันแล้วก็วันที่2ทำอะไรวะตอนเย็นกลับบ้านเลยเพราะว่ามันจะมี4 คนกลับบ้านแล้วมึงตามมาทีหลังนะเพราะนั้นเพียคนก็เลยรีบกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลับบ้านแล้วจบวันที่2ก็ไม่ได้มีอะไรตามที่เห็นในคลิปเลยทั้งหมดวันที่3เดินแบบวันที่3มาตอนแรกที่แอนให้ไว้ว่าไปกินตลาดปลาซึคิจิแล้วก็ไปห้างโอเดบะถึงเวลาไม่มีใครตื่นเลยซึคิจิแม่งต้องไปแบบ7:30 8:00 9:00 ไอ้เหี้ยออกเที่ยงอะเรามึง2 คนอะช้าสุดกูจำได้อะไรก็คิวมันบอกสุดท้ายของกูสุดท้ายของกูลองสุดท้ายคือ9:00ใช่ตื่น10:30ไอ้เหี้ยใช่คิวจะเถียงกันใช่คิวมันคือลองสุดท้ายบอกคนหน้าแล้วให้ปลุกกูด้วยคนหน้ากูคือใครอันนี้เปล่าวะไม่รู้ว่ะเฮ้ยไม่ใช่แล้วใครอ่ะเนี่ยคนนั้นอ่ะไม่ปลุกกูใช่วันที่มึงไม่ตื่นแล้วกูซื้อข้าวใช่มึงซื้อข้าวให้แต่ว่าคนหน้ากูไม่ปลุกกู
กูไม่ผิด กูอาบน้ำทำอะไรเสร็จอะไอตีเนี่ยมันเพิ่งออกไปกินข้าวที่ไปกินกับดิว ใช่แล้วไอตีก็ไปตามแล้วกูก็ไปตามไอตีกูจะไปร้านแต่มันน่าจะกินเสร็จแล้วกูก็เลยเซเว่นก็ได้วะก็เลยแวะเจอแม่งในเซเว่นอันนั้นเป็นวันที่2ที่มึงไปกินข้าวซื้อมาให้กูคือวันที่เราไปวันที่2กันก็จะไปนั่นไงตลาดปลาใช่ก็เป็นฮาราจูกุแทนใช่ทางผู้ชนะของแคมเปญนี้ก็เป็นซานิกนะฮะมึงบอกไม่ได้หาเราไม่หาคนชนะเราหาคนแพ้ไม่ก็ไอหาคนแพ้มันเป็นคอนเทนต์ไงใช่คอนเทนต์หลอกเห็นป่ะคอนเทนต์หลอกมันถูกคิดมาแล้วมึงก็รู้แหละไอ้เหี้ยว่าแม่งได้มีเซอร์ไพรส์ตีแน่ๆแต่กูมั่นใจว่ามึงไม่รู้ว่ามีตัวมึงเองด้วยนี่ก็น้อยใจอ่ะนี่ก็เศร้านี่ก็แบบทำไมมึงไม่ไปกลับสักที่ผมว่าจะได้เจอวันเกิดทำไมมีตีคนเดียวทำไมไม่มีกูคือก็ไม่ได้น้อยใจอะไรนะเว้ยแต่คือกูไม่คิดว่าแบบมันจะมีแบบว่าของกูด้วยไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วเพราะว่ามันยังไม่ถึงวันเกิดตัวเองก็เลยไม่คิดว่ามีเค็มใช่เค็มและแฉะเพราะงั้นต้องผัดไปเรื่อยๆเนาะนั่นแหละสุดท้ายก็มีนิกด้วยนิกก็เลยปราบปลื้มแต่เราสุดท้ายเราก็ให้ทุกคนแบบตัดสินไงใช่ก็ซานิกเป็นผู้ชนะขอบคุณที่โหวตให้ผมแต่ว่ารู้ที่เราประกวดกันคือเราประกวดที่ชุดไม่ได้ประกวดที่หน้าตาก็ชุดกูก็ชนะอยู่ดีก็ชุดมึงเลยชนะไงใช่ถ้าเขาบอกว่าเดินแบบวัดหน้าตาไม่ใช่มึงอยู่แล้วไม่ใช่ทีมด้วยคือจะเป็นมึงเหรออันนี้ไม่รู้ต้องถามคุณผู้ชมมันมั่นนะไม่รู้ด้วยไม่ใช่มิกไม่ใช่ทีมใช่ก็ไม่รู้แต่คือพอเขาประกวดชุดอะคือด้วยความที่ว่าชุดกูมันมีความแบบคือมันนิชมากจนแบบเดินปุ๊บกลัวเลยแต่คือวันนั้นน่ะที่เดินกันอ่ะมีการบีฟแล้วด้วยของมึงไอติบีฟมึงว่าอะไรมันก็ไม่พูดอะไรมากนะเพราะมันรู้อยู่ว่ากูเดินปกติก็ชนะได้แล้วอ่ะเดินกับมันมาเยอะมันก็รู้แหละไอ้แค่นี่เดินเฉยๆมันก็เอาอ่ะแต่ในคลิปมันบอกว่าอะไรเดินไม่ได้เรื่องเลยไอ้เหี้ยนี่แบบไม่ได้เรื่องเลยเสียงเดินไม่ได้เรื่องเลยมันเป็นคำที่แบบเหมือนแบบไม่ชอบเลยที่แบบชอบมากเลยอันนี้ไม่ได้เรื่องเลยที่แบบได้เรื่องจัดตัวของทีมแบบกูจำได้ไอเนี่ยบีฟไปว่ามึงเดินเหมือนมึงเป็นนักร้องเป็นศิลปินนะเว้ยไอทีมแม่งก็เลยเดินแบบจับเสื้อแล้วก็มองแอคเลยคือแม่งในหัวแม่งคืออยู่บนคอนเสิร์ตแล้วมีแบบคนดูอยู่ข้างล่างนั่นแหละส่วนของกูไอ้เฮียดิวบีฟบอกว่าเก็บแผงค่าเช่าไม่มันบวยไม่ไอดิวบอกว่าเดินเหมือนมึงรีบกลับบ้านอ่ะไอเฮียดิวพูดอย่างงี้เดินเหมือนมึงรีบกลับบ้านเดินเหมือนแบบมึงอยากกลับบ้านจะขาดแล้วแบบคือมึงไม่เอาเฮียอะไรแล้วตอนนี้มึงจะกลับบ้านที่กูเดินมันก็เลยเป็นฟีลแบบเหมือนคนรีบเดินแล้วหน้าฉุนเฉียวไอ้เหี้ยดูบอกมึงก็มองอะไรไปเรื่อยแต่มึงเหมือนคนหงุดหงิดอยากกลับบ้านมากเลยกูบอกได้จัดให้มันก็เลยจะเร็วๆรีบๆหน่อยๆอะไรอย่างงี้ทีนี้วันที่2ก็จบวันที่3จบไปฮาราจูกุไม่มีอะไรใช่ก็แค่ไปเดินเล่นไปดูของเล่นนู่นนี่นั่นเราก็ไปกินสเต็กกันตอนเย็นในพวกนี้ไปกินปลาไหลไปกินสเต็กปลาไหลก็ไปกินแล้วก็กลับไม่มีอะไรวันนั้นใช่วันถัดมาคือกูนะไก่เดียวไว้ว่าจะไปอากิบะแล้วเหมือนกับว่าวันนั้นอะกูไม่รู้ว่าพวกมึงอะคุยกันยังไงเว้ยตอนแรกกูไอ้ดิวก็จะไปแล้วใช่แล้วสักพักไอ้ตีก็ตื่นไอ้นี่ก็ตื่นไอ้เมียก็ตื่นก็เลยตามกันมาด้วยท้ายกูก็เลยแบบไปเดินซื้อของเล่นไก่ดิวแล้วพวกมึงแยกไปไหนนะไปเดินในนี่ไงปราสาทไงวังที่เป็นสวนสาธารณะวันนั้นน่ะไอ้เมียมันอยากไปดูพวกนิทรรศการในพิพิธภัณฑ์อะไรเงี้ยที่แบบมันจัดแสดงศิลปะอย่างเงี้ยตอนแรกกูจะไปนี่ที่มันจัดของโมเน่อันนั้นตึงเดินไปถึงนะไอ้ที่ก็คือมันต้องซื้อตั๋วไงแล้วมันเต็มไปถึงแบบว่าเดือนหน้าเลยเข้าไม่ได้ก็เลยไปไหนต่อดีวะแล้วเห็นแถวๆนั้นน่ะมันใจกลางโตเกียวไงมันก็มีไอ้วังอิมพีเรียลพาเลสอ่ะก็เลยเดินไปแล้วมันถ่ายรูปไม่ได้ปะหรือว่าอะไรมันถ่ายมาแต่ว่ามันเป็นสวนสาธารณะเฉยเป็นเชิงแบบไม่ได้เดินเข้าไปเพราะว่าฝนมันตกก็อยู่แต่ก่อนที่จะไปอิมพีเรียลพาเลสอ่ะคือมันก็มีนิทรรศการอื่นๆที่จัดก็เป็นแบบเหมือนประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นอะไรเงี้ยว่าเดินเข้าไปดูแต่ว่าอันนั้นน่ะที่ไม่ได้ถ่ายมาเพราะว่ามันจะมีห้องที่ห้ามถ่ายแต่ที่ถ่ายมาก็คือมันเป็นห้องที่ถ่ายได้ก็คือเขาก็ไม่ค่อยแบบมีใครถ่ายวิดีโอกันไงอาจจะรบกวนคนอื่นก็เลยตัดสินใจไม่ถ่ายแล้วกันก็เลยในคลิปก็เลยมีเป็นรูปนั่นแหละแล้วไอ้ขิงเป็นที่อะไรไม่ตื่นก็คืนก่อนหน้ากูจำได้ว่ามีคนบอกว่ามึงนอน9 โมงอ่ะไม่ใช่ไอ้วันนั้นอ่ะไอ้วัน9 โมงคือเดี๋ยวค่อยวัน9 โมงแล้วเดี๋ยวถัดมาวันนั้นของกูขึ้นไปประมาณตีสี่กว่าขึ้นไปก็กว่าจะได้นอนก็ตามที่เล่าไปเมื่อกี้ว่ามีแต่คนโกนจนกูคนอื่นผิดนะใช่มีแต่คนโกนจนมึงกูไม่ได้นอนไม่แต่เราไม่โทษคนอื่นไงโทษอยู่ไอ้สัส
โอ้แม่งเป็นบทเพลงเลยอ่ะโอ้คือแม่งประสานคอรัสโอ้มีนักร้องนำที่อะไรมาหมดอ่ะมันก็เลยนอนหลับยากนิดนึงเข้ามาตื่นกี่โมงลงวันนั้นนะ บ่ายโมงบ่ายสองใช่ แล้วมึงไปเที่ยวไหนอะเราคน อ๋อคือวันนั้นนะพอตื่นปุ๊บก็คือจะไปดูรองเท้าให้พี่กูฝากซื้อรองเท้าไปอีเคบุคุโระ แต่ก็ไม่ได้ว่ารองเท้าไม่ได้ให้พี่ด้วยแล้วก็ไม่ได้ให้ตัวกูเองด้วยไปเดินคนเดียวเหงาไหมตรงนี้ไม่เหงาก็ขายรองเท้าฟังเพลงนู่นนี่นั่นนี่อะไร ก็ เงี้ย enjoy มันเหมือนเป็นประสบการณ์ใหม่ๆแล้วกันการไปคนเดียวมันจะมีความแบบคือมึงก็จะกลัวแหละว่าแบบหลงทำยังไงดีอย่างนี้แต่ใจหนึ่งมันก็ต้องมีความรู้สึกอย่างนี้แหละมันเลยสนุกอ่ะอีกวันหนึ่งก็เป็นวันพักยาวแล้วที่ทุกคนอยู่บ้านหมดเลยเพราะว่าเที่ยวมาหลายวันแล้วใช่พักวันหนึ่งซึ่งวันนั้นกูตื่นทุเรศจริงโอ้ต้องบอกนะทุกคนเวลาที่มันตื่นเนี่ยทุ่มหนึ่งบางคนจะเข้านอนแล้วใช่ทุ่มหนึ่งแต่วันนั้นตื่นทุ่มเพราะว่าไม่ค่อยสบายแบบรู้สึกว่าตัวเองแบบตัวรุมๆนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ก็เลยนอนยาวก็ได้แต่แบบตื่นเอาอะไรเงี้ยมีดิวตีก็ตื่นมาถ่ายรูปหน้าบ้านไอ้สัสไหวยังไงไม่รู้แฮปปี้เบิร์ธเดย์นะใช่แล้วก็ไอ้เนี่ยถ่ายกูค่อยตื่นตามลงมาแต่วันนั้นก็ไม่ได้มีอะไรอยู่แต่บ้านกันหมดเลยใช่ไม่ได้ออกไปไหนเลยแบบอยู่บ้านจริงๆอ่ะใช่ก็เลยไม่ได้ถ่ายใช่ก็เลยไม่ได้ถ่ายถัดมาก็กูไปอากิบะส่วนพวกมึงก็ไปดูฟุตบอลก็ส่วนของกูอ่ะคือกูแค่เสียดายเว้ยว่าแบบกูไม่ได้ถ่ายตอนหาของเจอเพราะว่าคือกูไกดูแบบเหนื่อยเว้ยมันมีหลายร้านแล้วแบบเดินกันเร็วแบบเดินสับแบบเฮียดิวอันนี้ของอันนี้มีไหมว่าอันนี้ของอาติมีไหมว่านู่นนี่นั่นคุยมันก็เลยแบบไม่ทันได้แบบหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเลยอะไรเงี้ยก็เลยโผล่มาเป็นผลลัพธ์เลยว่าได้อะไรของใครบ้างใช่ก็ตามที่เห็นว่าดิวมันกลับมาก่อนแล้วมันก็ค่อยไปดูกันน้ำตอนเย็นใช่ส่วนเราก็ไปสนามบอลผมต้องบอกว่าแมตช์นี้คือดูมาตั้งแต่ก่อนไปแล้วคืออยากไปดูเห็นว่าแม่งมีดาร์บี้แมตช์เตะกันช่วงที่เราไปพอดีก็ตั้งหน้าตั้งตารอที่จะไปดูเลยแล้วตอนแรกมันจองไม่ได้มันตัดบัตรไม่ได้เว้ยมันต้องยืนยันอะไรแล้วคือพอตัวอยู่นู่นน่ะส่งเลขอะไรไม่ได้ที่ไทยอันนั้นไม่มีปัญหาในแท็กซี่แล้วปะก็หลายๆแอปพอมันจองไปไม่ได้ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวไปบล็อกอินไปดูไปบล็อกอินดูฟุตบอลโชคดีที่มันได้ประเด็นโชคดีที่มันได้เอาจริงพวกกูกับดิวเดาด้วยเดี๋ยวพวกมึงจะหลงแน่คือสนามมันใหญ่เว้ยแล้วคือแบบมันเปิดแค่แบบทางเดียวอะแล้วคือทุกอย่างที่กูแบบทางที่กูเดินมาผิดหมดเลยคือแม่งลันด้วยคือแม่งก็บอกอยู่ว่าให้มึงเอาลันด้วยกระเถิบไปอีกนิดนึงแต่เฮียนี่บอกแต่สนามบอลอยู่นั่นกูว่าเดินไปตรงเนี้ยมันออกได้เหมือนในแมปมันให้เดินแบบเป็นตัวแบบยูอะมันจะเป็นแบบมันจะเป็นแบบ1-2แบบเนี้ยแต่เฮียนี่มองว่าไปต่อได้แล้วเดี๋ยวไปออกตรงนู้นใช่พอเดินไปปุ๊บก็ติดรั้วแม่งก็เลยต้องเดินอ้อมเป็นตัวยูเหมือนเดิมศาสตร์แต่แมปแม่งก็เก่งนะไม่รู้ด้วยว่ามันชมแมปเลยคือใช่คือแมปมันเป็นทางเดินเนี่ยนะไม่ใช่ทางรถนะเว้ยก็เขาก็มีแมปบอกอยู่ว่ามึงขึ้นรถไฟขึ้นรถเดินใช้เวลาเท่าไหร่มึงไม่เชื่อเขาอันนี้มันร้านไหนทีมด่าตอนนั้นใครตอนนั้นนี่เฮียให้กูเปล่าศาสตร์ทีนี้ต้องทำอะไรต่อคือพอเตามันได้แค่อันเดียวเนี่ยเราจะใส่เส้นต้มเส้นลวกเส้นเนี่ยหลังจากที่ดูบอลเสร็จก็ตามคลิปเลยว่าก็ไปกินข้าวแล้วก็กลับบ้านกันไอทีมก็ไปดูกันดั้มแล้วก็กลับบ้านก็มาถึงตอนวันเกิดก็พวกมึงสนุกกันป่ะตอนที่เซอร์ไพรส์วันเกิดในมุมมึงอันนี้สนุกแต่มันเซอร์ไพรส์ดิคือกูก็คิดว่าจะประกาศผลจริงๆเลยตอนนั้นดีมุมกล้องหน้าอย่างนั้นนะหน้าเป็นผีเลยแต่ละตัวกูนึกว่าหนังผีแม่งไฟส่องหน้าแล้วนี่ก็บีบอ่ะเดี๋ยวนี้นะนี่ไอ้เชี่ยตอนนั้นกูอยู่ข้างนอกอะแล้วกูก็ฟังที่มึงบีบแบบแม่นิกมันเหมือนจะพูดขับแบบบีบเดี๋ยวเป็นงี้แล้วเดี๋ยวมีผลคะแนนแบบเป็นงานอ่ะแล้วมึงคิดดูว่าคนที่มึงบีบคือใครอ่ะ3 คนนั้นอ่ะมึงบีบมันอ่ะเป็นงานจัดไอ้เหี้ยโคตรเดือดไอ้นิกเอาจริงๆมึงแอคได้แล้วอ่ะมึงไปข้างนอกมึงบอกว่าแบบกูเป็นคนกำกับที่นั่งให้3 คนนี้กำกับซีนว่าแบบบทต้องมีอะไรบ้างสคริปต์ต้องอะไรบ้างอะไรอย่างงี้แต่ส่วนใหญ่มึงก็ให้โอกาสมันอิมพอไว้อันนี้ยกเลยแล้วก็ไม่กูเมื่อกี้กูกดเวลาผิดแล้วมึงเอาเส้นออกจากน้ำยกเทน้ำเนี่ยมึงแค่ไม่มึงก็เทน้ำออกแล้วมึงก็ค่อยวางเทดิระวังหยดโดนมือมึงอะช่วยกูก็ระวังกู
ได้ครับแล้วมึงก็วางครับวางเลยนะ รอให้เดี๋ยวกูให้สัญญาณ มาต่อเล่าต่อเดี๋ยวดูไปด้วยเล่า เดี๋ยวเรารอกระเทียมเหลืองเนาะใช่ปะ ไม่เดี๋ยวกูจะพริกเลย ใส่พริกลงไป แต่ว่าใส่ไม่หมดเพราะว่าเดี๋ยวมันไอ้นี่หมด โอ้แล้วก่อนไปนะไอ้เหี้ยขิงอ่ะบอกกูว่าแบบไม่ชอบแบบไปออกนอกบ้านหลายวันเพราะว่าไปหลายวันแล้วมันจะ energy มันจะหมดมันจะอ่อมมันจะแบบยม ใช่ โอ้ยเหี้ยพูดมากสุดเลยสัตว์ คือเน้นกวนตีนคือไปกวนตีนอะรู้สึกว่ากวนตีนที่ดิวเยอะมากจริง แล้วบอกกูก่อนไปถ้ามันยมช่วยด้วยนะ ๆใช่ โอ้ยสัตว์เหี้ยที่ตัว ตัวปลอมเลย ตัวพูดมากเลย ทุกคนผมยังรอดอยู่นะเนี่ยกลับมาญี่ปุ่นสภาพยังครบ 3-2 ไม่โดนต่อย มาใส่เส้น มาเดี๋ยวนะ เทเลย โอ้ ไอ้ขิงไปหยิบใครว่างวะ นี่จะ ไปหยิบที่คีบให้หน่อยดิ ที่ว่า ที่คีบที่เป็นเหล็กๆแล้วก็ระหว่างนี้คนนึงเอาพริกไทยอ่ะ พริกไทย ปั่นลงไหมหน่อย มาขอบอก มันเยอะๆเลยอ๋อ คนหนึงถือกล้องคนหนึงพริกไทยคนหนึงผ่าน ให้ดูเลยจบ เที่ยมือพัน เขาเรียกทีมงานดักกี้อ่ะ ดักเก็ต พอละ แล้ววันเกิดก็ที่เล่นกันก็เป็นมุกตลกก็บอกก่อนไอพวกบริจาคอะไรเงี้ยแค่อยากกวนตีนแม่งเฉย เอาเหรอ ใช่ดิ ไอ้เหี้ยไม่เอาจริงอยากกวนตีนเฉยๆจริงๆคือแบบแค่คนมาดูก็พอใจแล้ว ก็รู้สึกว่ามีความสุขพอแล้ว ก็รู้สึกว่าทำไปไม่ค่อยเสียเปล่า มันจะมีช่วงหนึ่งที่กูทำแล้วกูรู้สึกเหนื่อยแบบถ่ายตัดต่อเหนื่อยรู้สึกว่าแบบแม่งรัด ช่วงไหน ช่วงประมาณธันวาปีที่แล้ว อ๋อ ประมาณนั้นมันจะรู้สึกว่ามันเหนื่อยมากเพราะมันมีงานด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มีทำด้วยแต่พอแบบทำเสร็จแล้วอ่านเม้นต์ก็แบบมีความสุขแล้ว เอาชื่นใจนะ ใช่มันคือมันจะชื่นใจ เพราะงั้นแบบถ้าทุกคนอยากให้ผมชื่นใจก็เม้นต์ด้วยว่าขิงหล่อมาก ไอสัตว์ตอนแรกกูนึกว่าจะตัดต่อดีมาก ตัดต่อดีด้วยจบคลิปวันเกิดแล้วก็ไม่มีอะไรก็อีกวันหนึ่งก็เป็น ฟูจิคิวไฮแลนด์ วันนั้นไปฟูจิคิวก็เหมือนไปทำให้ฝันให้ดิวเป็นจริงเท่านั้นแหละก็คือให้มันอยากดูนารูโตะอยู่แล้วหมู่บ้านนารูโตะเป็นไงอะไรอย่างนี้ ซึ่งก็นับว่าสนุกนะวันนั้นอะช่วงเช้าไปฟูจิคิว เดี๋ยวเราไปเล่าฟูจิคิวต่อ โอเค ต่อไปนี่เรียบร้อยนะฮะสปาเกตตี้ ใช่ คอนบีฟ คอนบีฟเขาเรียกอะไรสปาเกตตี้อะไรวะพริก สปาเกตตี้ คอนบีฟ คอนบีฟโดยบาร์แอนซานะครั ข บ อบคุณมากไอสัตว์ ตบมือ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นการทำอาหารของบาร์แอนซาให้ทีมกินใช่ เยี่ยมไปเลย ก็เดี๋ยวมึงกินแล้วมึงก็บอกด้วยว่า อร่อยไหม อร่อยหรือเปล่าใช่ เย็ดแม่งมาเปิดฝาขวดเนี่ยบอกตาม แล้วไม่ทำหรอมึงลองคิดภาพนะมึงคิดภาพตามกูนะสมมุติใช่ป่ะไอทีมทำอย่างเดียวไม่มีคนมาเล่าเรื่องรีแคปญี่ปุ่นคลิปมันจะไปสนุกได้ไงมึงต้องคิดในมุมนี้ด้วยนะนี้ เหมือนอันนี้นั่นนี้ชิมก่อน ชิม คุย เฮียนี่เบรก เหมือนตอนต่อไปเลย เดินต่อน้ำเป็นไง หมี่ซั่วแต่อร่อย มันก็คือหมี่ซั่วอะไรอย่างเงี้ย มันคือหมี่ถ้าพูดให้เข้าใจก็คือมันจะเป็นรสชาติเค็มๆกับเผ็ดเหมือนหมี่ซั่ว มันเหมือนยังไงวะคิดชื่อเมนูก่อนเส้นหมี่ผัดพริกเกลือ นั่นแหละต่อจากเดิมไปเที่ยวฟูจิคิวไปดูหมู่บ้านนารูโตะแต่ว่าไม่ได้เล่นเครื่องเล่น พาดิวไปเจอฮินาตะ ใช่ ซึ่งฮินาตะตอนแรกเขากินข้าวกับคนอื่นอยู่แล้วเลยไอดิวก็เลยต้องมานั่งกับพวกเรา แต่ตอนหลังที่ฮินาตะเขาว่างนะเขายังกินไม่เสร็จไอดิวก็เลยไปคุยกับเขาเป็นตู่เป็นตาเลยหมายถึงกูเนี่ย พูดอยู่คนเดียวกูหิวแป๊บนึง นั่นแหละแล้วก็จบแล้วทีนี้ก็ ไป คลิปสุด ภู ท้าย เขาฟูจิ ที่ ฟูจิ เลคยามานากาโกะจริงๆ มุมนั้นนะมันฟูจิสวย คนเขาชอบไปถ่ายแล้ววันที่ไปมันเมฆมันเยอะก็เลยแบบไม่ได้เห็นฟูจิซังแบบเต็มตา แต่ก็ถือว่าสวยนะ เฮ้ยนับว่าสวย พอมีเมฆมันก็เป็นสวยอีกแบบ อีกมูดหนึ่งใช่เป็นไรแล้วก็กลับบ้านใช่เราให้อาหารเป็ด เจอโป่งเจอเป็ด ตามคลิปที่เห็นว่าโดนอะไรมาบ้างหลังจากวันนั้นวันสุดท้ายก็ ก็คือไฟกลับอ่ะไปถึงไฟกลับเลยนั่นไฟกลับมันก็ไฟเท้าเนาะ
เราต้องออกบ้าน6 โมงป่ะก่อน6 อีกป่ะ คือตอนนั้นอะคนขึ้นบนรถอะ คนขับเขาถามว่าเทอร์มินอล 1ใช่ไหม ใช่ เราด้วยความสลืมสลือกันหมดใช่ครับพี่เพราะคิดว่าเทอร์มินอลมันคงมีแค่นั้นแหละถึงเวลาจริงพอไปถึงหาที่เช็คอินไม่เจอ มันไม่มีแบบไม่มีเคาน์เตอร์อะ ไม่มีเคาน์เตอร์ก็เลยมานั่งเปิดกันปรากฏเป็นเทอร์มินอล2ใช่ไหมเราก็แบบไปถามเขาว่าแบบเฮ้ยไปเทอร์มินอล2จะทำยังไงคนญี่ปุ่นเขาก็บอกว่าเนี่ยต้องขึ้นรถบัสนะ แล้วโอ้โห เราก็วิ่งไปรถบัส ไฟท์มัน8 โมงวะ 15เลยสักอย่าง ไฟท์8 โมง 15แล้วคือจังหวะที่ลง เช็คอิน8:15ใช่ ใช่ เฮ้ยไม่เว้ยไฟมัน ไม่ต้องเช็คอิน8:15ไปมัน8:45เว้ยตอนตำรวจกระเป๋าว่าสิ้นสุด15สิ้นสุดแล้วเราไปถึง14ไม่คือก่อนถึง13 14อ่ะคือเล่าเรื่องรถบัสก่อนก็คือเขาไปขึ้นรถบัสเราก็คิดว่า1อ่ะไม่ไป2เลยปรากฏ1อ่ะไม่ไป3ก่อนไป3ก่อนแล้วแบบเหมือนญี่ปุ่นอ่ะเขาจะไม่มีอาการแบบรีบให้แต่ว่าเขาจะมีเวลากำกับอยู่แล้วแล้วกำกับว่าต้องจอดรถกี่นาทีแล้วแบบโหทำได้เลยวินาทีนั้นนะกูไม่มองหน้าคนอื่นเลยเพราะกูสติแตกอะแบบหมายถึงว่ากูกลัวแบบมองหน้าคนอื่นแล้วกูสติแตกเลยกูอยู่กับตัวเองคนอื่นก็ไม่รู้เป็นไงไม่มันเหลืออีกแค่ประมาณ10 นาทีเว้ยก่อนที่จะหมดเวลาเช็คอินอะเราอยู่บนรถบัส8 โมงเว้ยขึ้นรถบัสได้8 โมงรถบัสอะก็คือจาก1ก็ไปแวะ3แล้วไปแบบช้าๆแล้วก็จอดรอคนให้ขึ้นมาจนเต็มด้วยคือจริงมันเป็นเวลาที่กูรู้สึกว่ามันนานที่สุดในชีวิตแล้วแบบนานมากแบบจังหวะนั้นไม่ไปสักทีกูคิดว่า90%อ่ะ95เลยอ่ะว่าตกอ่ะว่าได้นอนหนามบินอ่ะพอถึงเทอร์มินอล3ก็ขึ้นไปอีก 3-4 ชั้นขึ้นบันไดเลื่อนอ่ะแล้วทุกคนแม่งทุกคนแม่งคือไม่รอบันไดเลื่อนแล้วอ่ะคือวิ่งขึ้นบันไดเลื่อนแล้วก็เป่าหนักๆพอขึ้นไปเจอตรงเช็คอินก็ต้องหามองแล้วเอ็นกูตะโกนไอ้เหี้ยเอ็นไอ้เพ่งไอ้เหี้ยทุกคนต้องวิ่งลากกระเป๋าวิ่งแล้วระหว่างวิ่งกูจำได้มันไล่ไงวะเอ็มแล้วโอเลยเว้ยไอ้เหี้ยรู้แบบจังหวะวิ่งอ่ะคือกูก็ไม่ได้ตะโกนเว้ยแต่กูแบบรู้สึกสิ้นหวังนิดนึงเว้ยมึงจะเอากูให้ได้อ่ะวิ่งปรากฏว่าเอ็มแม่งอยู่แบบอีกฝั่งนึงว่าคือแบบนี้ต้องสปลิตออกไปอ่ะแล้ววิ่งสุดท้ายเราถึงตรงหน้าเช็คอินที่ยื่นพาสปอร์ตให้เขา6 คนพร้อมกันเลยคือ8:13 นาทีเขากำลังจะปิดแบบกำลังจะเอาดึงสายไม่เลยเขารู้เลยนะว่าแบบมันจะไม่ทันอ่ะคือเขาเห็นหน้าพวกเขาก็แบบไม่มาทีละคนอ่ะบอกเอาพาสปอร์ตมาให้หมดเลยเขาก็นั่งแบบสแกนอ่ะคือกูนับว่าแม่งเป็นเรื่องเหลือเชื่อมากแบบเรื่องนึงเลยที่แบบมันทันเอาจริงกูว่าบินในประเทศอ่ะแม่งยังจะตกได้เลยนะเว้ยตอนนั้นมันซีเรียสอะครับมันไม่มีใครมีอารมณ์ยกกล้องขึ้นมาถ่ายอ่ะโหถ้ายกนะมึงได้นอนหนังบินจริงอะเอาเป็นว่าวันนั้นอะกูรู้สึกว่าคนที่ดูจะไม่เอาที่อะไรที่สุดแล้วอะคือเยี่ยดิวเว้ยเหมือนแบบแม่งปล่อยวางชีวิตแล้วอะเพราะปกติถ้ามันเกิดจังหวะเนี้ยคนที่จะเครียดที่สุดมันคนเป็นไอ้ดิวเว้ยแต่คือแบบเห็นหน้าแม่คือไม่เอาอะไรแล้วจริงๆปงอะหน้าเยี่ยดิวก็ปงหน้าเยี่ยดิวคือแบบพอแล้วแต่คือพอทุกคนมันวิ่งมันก็ต้องวิ่งตามอะนี่คือความรู้สึกกูเลยนะที่เห็นหน้ามันเลยแต่สุดท้ายมันก็ทันวิ่งจนชายกางเกงขาดที่ดูว่าวิ่งกันระดับไหนปวดหลังลืมหมดอ่ะก็ถือว่าดีโชคดีมากๆที่ขึ้นทันกลับมาเมืองไทยแบบปกติใช่ครบ32ไอ้เหี้ยครบทุกคนเราขึ้นเครื่องแม่งมีเรื่องตลกอีกเรื่องนึงทุกคนเหนื่อยมากหลับตื่นขึ้นมาไอ้เหี้ยดิวหายไปแบบโหประมาณครึ่งไฟท้ายเลยอ่ะแล้วแบบกูกับดิวว่าไอ้เหี้ยดิวแม่งหายไปไหนวะสุดท้ายแม่งเจอแม่งตอนอยู่ข้างนอกแล้วแม่งบอกว่าขาติดอะมันจำได้ว่าคือมันลุกไปเข้าน้ำแล้วกลับมาเหมือนคนข้างหน้าเขาเอ็นบอกลงมาซึ่งถ้าแบบทุกคนพอรู้อะไอ้ดิวมันคนนั่งอีโคยากมากเพราะขาแม่งยาวขาแม่งติดแบบสงสารอะมันขยับไม่ได้เลยมันขยับไม่ได้เลยปรากฏว่าจังหวะนั้นอะทุกคนนึกสภาพอะแม่งนั่งแล้วขาแม่งเอาเข้ามาไม่ได้ขาออกขาแม่งเข้ามาไม่ได้จริงๆส่วนคนที่เขาเอ็นมาเขาหลับแอร์ก็เลยบอกว่าที่หน้าบิสเนสอะมันว่างเพิ่มเงินใช่เขาก็เลยแบบเพิ่มเงินใหม่แล้วก็อัปเกรดแล้วก็ไปนั่งตอนนั้นไม่มีใครรู้นะมันหายไปไหนตื่นมาให้หายไปแบบเป็นชั่วโมงอะกูไอ้ตีนั่งจ้องในห้องน้ำอะเพราะกูตื่นมากี่ทีกูถามไอ้นี่ทุกทีไอ้นี่ดิวไอ้นี้ไม่รู้ไม่มีใครรู้อะไอ้เนี่ยดิวไม่รู้นั่นแหละนี่ก็เป็นเรื่องหลังกล้องที่แบบว่า
เราแบบไม่ได้ถ่ายมาก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างขอบคุณคนดูแม่ที่ติดตามคลิปญี่ปุ่นคนตอบรับดีมากพวกเราก็ตั้งใจทำแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็อยากไปเที่ยวอีกรู้สึกว่าแบบการที่เมนชั่นถึงแบบพวกเราในเมนอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าดีใจรู้สึกว่าทุกคนแบบเข้าใจมุมมองความเป็นเราดีอะไรอย่างงี้เพราะว่าแรกๆตอนทำคลิปแรกๆนะก็คิดอยู่ว่าเขาจะเข้าใจในมุมที่พวกเราตลกกันไหมพวกเราตลกกันอะไรแปลกๆเราก็ไม่รู้ว่าแบบความตลกของเรามันจะแบบไปรีเลทกับคนดูหรือเปล่าว่าเขาจะตลกกับสิ่งที่เราตลกไหมนี่ผมว่าตอนนี้แฟนๆช่องน่าจะเริ่มพอเก็ตแล้วว่าแบบอะไรที่ทำให้พวกเราตลกแล้วก็ดีใจที่ทุกคนดูและเก็ตแล้วก็รู้สึกว่าได้นั่งอยู่ตรงนั้นกับเราอะไรอย่างเงี้ยจริงๆกับความตั้งใจรู้สึกว่าการไปอัดฟุตที่ญี่ปุ่นเอาไม่ต้องนับเรื่อง YouTube นะคือเราแค่รู้สึกว่าเรากลับมาดูมันเป็นความทรงจำที่แบบจริงๆมันฮามากเลยเว้ยกลับมาดูทุกวันนี้แม่งยังฮาเลยการมีวิดีโอดูไว้แม่งแบบสุดยอดก็เรากลับมาไทยแล้วก็อาจจะไม่ได้อยู่ครบ6คนบ่อยขนาดนั้นเพราะว่าทั้ง3ท่านคือติดภารกิจกันแบบสุดๆช่วงนี้ก็คือมิสเตอร์คิวก็ถ่ายอยู่ด้วยอะไรใกล้แล้วนะใกล้แล้วทุกคนอดใจรออีกแป๊บเดียวใช่ทุกคนก็รอติดตามคุณจะเห็นผลงานของดิวและทีผ่านจอทีวีใช่อีกไม่นานทุกคนเย็นๆก็กลับจากญี่ปุ่นแล้วก็ติดตามพวกเราต่อด้วยแล้วกันอาจจะไม่ได้มี2คนนั้นเยอะแต่ก็ยังมีเราจะมีอาจจะมีเป็นครั้งคราวที่อยู่ในถ้ำโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายครับทุกคนไว้เจอกันใหม่วีคหน้าครับผม